สวัสดีครับดิวเตอร์ครับผมยิมนะครับครับผมวันนี้เฮียอินกับน้องเอิงก็จะมารีแอคชั่นเฉมเชยครั้งแรกใช่ซึ่งวันนี้เป็นช็อตไฮไลท์ที่ทีมงานของเราเนี่ยได้คัดมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มดู EP 1กันเลยนะฮะว้าว นี่คือเปิดมาที่เป็นช็อตที่กำลังต่อยบอมเลยนะทุกคนมึงไม่น่ารักเหมือนซีนแรกได้แฟนตัวเล็กมึงเอาตัวทุกควายแบบมึง เฮ้ยนี่ไม่ใช่ผลที่มึงสมควรนอกใจกูไอ้บอม อีกอย่างนะ3 ปีที่แล้วมึงไม่ได้พูดออกมาแบบนี้ มึงบอกกูว่ามึงชอบกูที่กูเป็นกู มึงไม่รักกู คือจริงๆซีนเนี้ยเราก็มีการเห็นกันแล้วนะฮะทุกคนก็แต่ช็อตเนี้ยตอนถ่ายจริงๆอ่ะคือช็อตที่โดนตี แล้วร้านที่เราสร้างมาด้วยกันอะ ที่โดนเก้าอี้ตีคือแบบน่ากลัวมาก มึงก็ดูของมึงเป็นคนเดียวแล้วกันไอ้ มันเหมือนจริง ใช่เหมือนจริงมากนี่จังหวะนี้นี่คือ สะใจมาก ต้องตีได้ประมาณ2 เทคเพราะว่ามีขวดแค่2 ใบนี่เป็นขวดปลอมแล้วเขาคือมันเป็นขวดที่ทำมาจากน้ำตาลครับทุกคนจับแรงไม่ได้ กินได้ปะ ก็ถ้าจะกินก็กิน โอ๊ยเยิ่งจะนอนอีกนานไหมเนี่ย เดี๋ยวโคต ต้ ร องไป ฟิล ทำงานแล้วนะ เจนก นอนแบบฟิลจริง นี่ถ้ามึงไม่ลุกขึ้นมาเนี่ย โอ้โห เจ๊ทำไม่ดีเจ๊ จริงๆนะ เจนก โอ้ยอีนก นี่1 ที กูถูกขวดทิ้งก็เฮี้ยพอละ แต่ โตเป็นผัวมึง เจนกนี่คือ ตายดีกว่า แฟนคลับทายผิดนะเพราะว่าทุกคนคิดว่าแบบเจเคอร์มาเล่นหมดเลย หรอ ได้ข่าวว่าโดน แต่ช็อตนั้นอะตอนที่แบบมีบวงสรวงมีคนแบบมีคนพูดชื่อเปเปอร์ขึ้นมานี่ก็แบบเก็บไปอยู่ ใคร มึงสินั่งกูอยู่2 คนจะใครล่ะ แต่กูดูมันก็หนักอยู่นะ แจ้งความไหมมึง ถ้าโดนนี้แจ้งความปะ กูก็ตีมัน แล้วนี่ เอา มึง คืน ไปไหนแล้วอ่ะ ต่อยคืน ไปอยู่กับเมียใหม่แล้ว ต่อยคืน เก็บของไปหมดแล้วอะแถมมันจะถอนหุ้นออกจากร้านด้วยเครียดมันนก ไม่รู้ทำไงต่ออะ ช่วงนี้มึงก็ไปพักผ่อนไหมล่ะ ไม่เอาไม่อยาก มึงต้องไปค่ะ อะไรวะ ไปหาผัวค่ะ นี่กูจองตั๋วไว้ให้มึงแล้ว ไปไหว้พระทำบุญขอพรเขาบอกว่าที่เนี่ยนะขลังมาก ของานได้งาน ขอเงินก็ได้เงิน ขอผัวก็ได้ผัว จริงจัง ก็จริงอะสิมึง ที่กูได้ผัวเนี่ยนะ กูก็ไปขอกันที่นี่แหละ เรื่องจริงวะเนี่ยเปเปอร์อันนี้ ตัว เรื่ เป็ อน ง เซ จ อ ริง ร์ไพร ไม่ ส์ ได้ จาก เล กู ย ไงนี่นะ มึงจะได้หลุดพ้นจากอีกผัวเวรนั่นสักที เออ ทีเนี้ยเนี่ยนะ ไอ้บอม มึงจะขอแบบใหม่แบบสับแบบที่มึงอยากได้ ก็ขอได้เลย ได้ดิลูกขอผัวใหม่ สูง ยาวเอวดี ใหญ่ ไข่พอดี เบ้าหน้าหล่อการศึกษาดี คือถ้ามันไม่ได้มาเล่นเฉิมเชยคือทุกคนจะไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้เลย ไม่แตกไวขยั ซึ่งสนุกมากที่เราดูไว้ เลิ หลายที ศงั้นกูขอเวลคัมผัวใหม่มึงเลยแล้วกันนะ เจริญพรจากสาธุมาเลยค่ะลุกขึ้นมา เร็วๆกูจองตั๋วให้มึงเลย อ๋อ โอเค โอเค ต่อเลยครับ นี่ เอพิ EP ซีนที่ ครับแม่ ได้เจอเฮียอินครั้งแรก คนไทยเหรอ ในคนไทยครับ นิดหนึ่งแล้วครับ ครับเจอกันครับ นี่ลื่นจริง แต่ตอนที่ถ่ายที่วันนี้คือเราถ่ายตอนช่วงแบบต้นปีอากาศเย็นมากแล้วก็รู้สึกแบบรู้สึกดีอ่ะ คือวัดนี้อยู่ริมทะเลเลย อืม จริงๆวันนี้อยู่ริมทะเลแล้วคิดว่าน่าจะเป็น การไปทะเลที่หนาวที่สุดละ โคตรหนาวขนาดโอ้โหผ่านช่วงต้นปีไปประมาณกลางเดือนแล้ว โคตรหนาว หายไปไหนเร็วจังเลยวะ จ้าเอง นี่ซินขายฝันนะเนี่ย นี่คุณ เดินตามผมมาทำไม เรารู้จักกันเหรอ ไม่ เราไม่รู้จักกันครับ ถึง เออดิ ว่า ถ้าเรารู้จักกันอ่ะ กูคงจำได้ นี่จำได้ ขอโทษนะพี่ เมื่อกี้ผมได้ยินพี่คุยโทรศัพท์อะว่าจะมาไหว้พระ ก็เลยเดินตามมาด้วย ไม่เป็นไร
งั้นไปด้วยกันก็ได้ พี่ก็มาคนเดียวเหมือนกัน ถ้าเป็นชีวิตจริงก็น่า ใช่ไหม จะงงอยู่ หยุด ชีวิตจริงนี่อ่อยปะ แม่พี่เรียกได้คนเดีย สายว ตาคือ อ๋อ อ่อยเลยอ่ะ ชื่อที่บ้านเรียกกันใช่ ยิ้ม ปะ ช่ ผมก็มีนะ พ่อชอบเรียกผมว่าไอ้เข้ม แต่ผมชื่อเอิ้งนะ น่าจะเด็กกว่าพี่อ่ะ ปีนี้24 พี่ชื่ออินทะเรียกอินเฉยๆก็ได้ หรือถ้าไม่สะดวก เรียกที่รักครับก็ได้นะ ที่รักครับำเชื่อ อ้าว มานี่เลย ขอให้ชีวิตหลังจากนี้ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาด้วยเธอ จงมีแฟน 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 สาธุ ซีนที่อยู่ในเทรลเลอร์ เออ ถ้าจะขอพรท่านน่ะ ต้องบอกชื่อตัวเองกับที่อยู่ให้ชัดเจนนะ จากนั้นแล้วค่อยเสี่ยงปอกป่วย ป่วย ไม้ครึ่งวงกลมสีแดงอ่ะ ถามคำถามแล้วลงท้ายว่าใช่ไหม แล้วค่อยโยนให้ได้ความหงาย3 ครั้ง ถ้าหงายหมดอ่ะ คือไม่แน่ใจ ความหมดคือไม่ใช่ หงาย1 คว่ำ1คือใช่ โอ้โห นี่ถ้าผมไม่ได้มากับเฮียนี่ผมแย่เลยนะเนี่ย หัวอาหารมาจากเน็ตอ่ะ โอ้โหจะพูดให้ผมเสียศรัทธาทำไมเนี่ย แต่บทในซีรีส์ชมเชยคือแบบโคตร ค่ะ ดี พอ คนที่จากไป จะกลับมาใช่ไหม ไม่สินะ สุดท้าย เนื้อคู่มาแล้วใช่หรือไม่ ใช่เฮียเนื้อคู่น้องมาแล้วอะ เออ ยินดีด้วย แต่น้องไม่รู้ว่าคือใครอะดิ จริง ใช่คนที่กำลังคุยอยู่หรือเปล่า ซีนนี้อยู่ใน ไม่สินะ อยู่ในฮอลล์คือลุ้นมาก น้องเพิ่งเลิกกับ ลุ้น แฟน ลุ้ ไม่ นห กี่ ลาย วัน ซีน นี้เอง มาก อะ ตอนนี้ เชียร์มวยอะแบบ ก็เหมือนแบบ ยังไม่มีคน เห คุ มื ย อน หรอก พอทุกคนคิดในเวเดียวกัน แล้วแบบเสียงมันก็ลุ้นไปพร้อม ๆ กัน เรื่องแบบนี้อ่ะ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็พอนะงมงายมากไปก็ไม่ดี ไม่งมงายหรอก จะร คือ อ ดู ซีน ว่า ที่หย ศั อก ก ดิ์ ล้ สิท อ ธิ์จริง ด้วย ไหม กันคือแบบเป็นซีนที่แบบ ท่านแน่จริงก็เอาเนื้อคู่มายืนตรงหน้าสิ ลุ้นมากลุ้นทุกคน มึงเคยได้ยินไหมถ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ตามนิยายเป็น น่ากินอะไรหิวอ่ะ กินเลยได้ปะ จะถ่าย ซี รู น ป เนี้ย กันไหม สีแบบสีภาพสวยมาก อย่าบอกนะว่าเฮีย เป็น จัด การถ่าย ให้ ที่ รูปอะ ยาวนาน เออดิ แล้วหลอกยาวเวอร์ เดี๋ยวจะเอารูปที่กูถ่าย วันนั้น คือถ่ายซีนนี้แบบ งั้นเอาของเฮียก็ได้ ส่งให้ด้วยนะ อยู่ตรงนี้นานมาก ดูใจ นี่2 นิ้ว จะทานแล้วนะครับเฮียเสียผักในหม่าล่าด้วยดิ ไม่ กูคนรักโลก กูไม่ได้พัก กูไม่แดกผักแย่งหม้อมันไปเลย คือจริงๆซีนนี้ยาวมาก แต่เขาตัดบางส่วนเอาไว้แบบช่วง กิน ท้า ผั ย ก ซีน หม่าล่าเท่านั้นทานผักในหม่าล่าได้ดิ ทำตัวเล็กเลย แล้วทำไมไม่สั่งหม่าล่ามาทั้งคู่ตั้งแต่แรก
ก็หน้ามึงเหมือนคนไม่กินเผ็ด กูก็เลยสั่งมา2 อย่าง อย่าตัดสินที่หน้าตาเพราะหน้าเฮียก็เหมือนคนกินผักออร์แกนิก ไม่กิน แปลว่าไม่กิน นี่ มึงเคยได้ยินทฤษฎีที่ว่า ถ้าจ้องตากัน8 วินาทีก็จะตกหลุมรักไหม นี่อินทักก็อ่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหดูสายตาเอิง อ่อยมาอ่อยกลับ เท่าเทียม แล้วเฮียคิดว่าไงอ่ะ วันนี้ก็เกิน8 วิแล้วนะ กูคิดก่อน เปลี่ยนเรื่อง ใครหลบตาก่อนแพ้นะ ได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 ตาแดงทั้งคู่สิเนี่ย โอ้ แล้วสรุปว่ายังไง จริงมั้ง กูยอมแพ้ กูแสบตา มึงทำได้ไงอ่ะ ไม่งั้นพริบตาเลย อยากเห็นแบบนี้ในชีวิตจริงบ้าง แบบว่าเจอกันครั้งแรกแล้วแบบ จะมีปะ ก็กลัวอยู่อะ หรือต้องรอ หรือเราต้องลองไปโม จะมีจริงเหรออะไรแบบเนี้ยการเจอวันแรกแล้วก็ เหมือนอะไร 1%อ่ะ ไม่ได้มึงอ่ะ ไม่ถึงเลย กินแล้วไป จะใส่ผักก็ใส่ไป แต่ห้ามเกิน 10 ชิ้น หลาย นะ รอบตัวเรายังไม่ ไม่เป็นไร ยังไม่มีเลยนะ เดี๋ยวน้องกินในหม้อนี้เอง กูจ้องตาแพ้มึง กูก็ควรยอมให้มึงบอกว่า น้องเข้าใจว่าน้องไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาล กินข้าวกับคนอื่น ไม่ควรเอาแต่ใจ เรื่องจ้องตาแพ้พาไปเที่ยวชดเชยแล้วกัน แบบนั้นก็ได้ เฉย เฮียเราขอเล่าอะไรได้ปะ อืมเล่ามาดิ 3 ปีก่อนอะ ยาวมาก คือยังนั่งอยู่ที่เดิมอะ เริ่มจากร้านเล็ก ๆแต่คือตอน ผมตั้งใจ อ่าน ทำ บท งาน จ หนัก ริงๆอ่ะรู้สึกว่า จนร้าน มัน เริ่ม จะดูน่าเบื่อนะเพราะเรา ๆ แล้วก็เลยตัดสินใจขยายร้าน แต่พอดูตอนตัดทุกอย่างออกมาแล้วแบบดู แต่ดันจับได้ว่าแฟนเอาคนอื่นมานอนบนเตียง ดูไม่เบื่อตั้งแต่ดูมาร วมทุกอย่าง มึงก็เอาคนอื่นมานอนบนเตียงแฟนมึงเลย ซาวก็ดี โอ้ย ตัดต่อก็ดี ทำให้ เลิ ก ก ระชับ แล้วเว้ ขึ้ ย น ผมกับมันอะรอบเนี้ยเด็กขาดตอนถอนพวกเราออกจากร้าน แล้ววันเนี้ยเราเลยกดป้ายร้านลง แล้วโพสต์ประกาศว่าเดอะคาวบาร์จะย้ายเปิดที่ใหม่ ร้านมันกับเมียใหม่อะโคตรจะเฮี้ยเลย อย่ามาร้องไห้ตรงนี้นะเว้ยคนอื่นมาเห็นพวกกูทำมึงท้องอีก ซีเรียสก่อน เงียบไปก่อน เรื่องผัวเก่าอะช่างแม่ง แต่เรื่องที่เครียดอะคือร้านกำลังจะต่อเติม ต้องใช้เงิน ผมโง่เองอะเอาเงินสดให้มันไปหมด ไม่รู้จะทำไงต่อเลยอะกู้ก็ไม่รู้จะกู้ผ่านไหม ได้เฮียคนนี้มาช่วย เรื่องเงินเนี่ยพูดยากแต่กูมีเงินนะ เฮีย คนเพิ่งรู้จักกันเขาคงไม่เล่นฐานะการเงินกันหรอวะ กูไม่ได้จะข่มกูแค่ถามว่าเทคโอเวอร์ร้านมึงได้ไหมกูอยากทำธุรกิจ กูไม่ขาย กูมีขาย ก็คิดไว้อยู่แล้ว แต่ถ้าเฮียเห็นร้าน และโอเคกับการเป็นพาร์ทเนอร์น้องจะร่างสัญญาแล้วส่งให้เฮียเสร็จ มิดจี้ เดียว โ
หล่อนทุบฉันทุบ สำหรับคนไว้ใจมาก ยังไม่ต้องรีบตัดสินใจ กูเห็นทำเลกับรีวิวในเพจแล้ว กูว่าร้านมึงน่าจะไปได้เรื่อยๆ มันน่าลงทุน กับมึงก็น่า เนี่ยคนกินหนักเลย กับมึงก็น่าลงทุน โอเค ได้ นี่ อ๋อซีนซื้อของ อันนั้นอร่อย ซีนเนี้ยตอนแรกเป็นซีนที่แบบ ผู้ขายนี่นะ พอทุกคนดูในฮอลที่ดู EP หนึ่งด้วยกันแบบว่าภาพต่างๆ มันทำให้ทุกคนคิดไปในเวย์เดียวกันที่แบบ บางคนที่ยังไม่ได้อ่านนิยายมา ก็คิดไปในเวย์เดียวกันว่าอินทาคิดอะไรตอนแรกที่แบบดูจังหวะเนี้ยที่แบบกำลังงงๆแต่คนโคตรเก่งดูแล้วเหมือนแบบคิดเป็นในทางเดียวกัน เดี๋ยวกูมานะ นี่ กูดูของก่อน พิรุษพิรุษนะเฮีย เล่าบิวมาก เรานึกว่าจะไปขโมยของ เออ แบบทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าเจ๊เอ๋นั่นหมุนย่ามผ่านอะไรทำไม เฮียไปซื้ออะไรมา ไม่บอกน้องอ่ะท่านน่ะแอบซื้ออะไรไม่บอกน้องเหรอ หมากฝรั่ง แน่ใจนะเฮีย มึงหยิบอะไรมาเยอะแยะเนี่ยร้านเขาไม่ให้ถุงมึงจะแบกกลับยังไง ก็ย่ามพาเฮียนี่ไง มันคือย่ามพระนะหนู ถ้าใจเราเป็นกลางอ่ะ ย่ามพระก็แค่ถึงลดโลกร้อนเท่านั้นแหละ เข้าใจนะหนู เออ ไปจะจ่ายตังค์เดี๋ยวกูเลี้ยง อ่ะ เฮ้ยยา เฮ้ย เฮ้ยยาจบตรงนี้เลยปะเนี่ย โอ้จบแล้ว ครับผมก็จบไปแล้วครับกับ reaction highlight EP 1ครับผม ก็ถือว่าเป็น EP หนึ่งที่รีแคปช็อตที่แบบเปรี้ยงๆ ปังๆ มานะฮะจริงๆมีอีกนะฮะคือช็อตต่างๆ แต่ต้องไปดู คือถ้าเกิดให้เลือกหนึ่งซีนที่ชอบใน EP หนึ่งอะผมชอบ จริงๆมีหลายซีนมากจริงๆ แต่ว่าที่เห็นชัดเจนเลยคือซีนตอนเจอหน้าวัด ตั้งแต่ตอนเจอหน้าวัดเพราะรู้สึกว่าสายตาต่างๆมันมีความอ่อยซึ่งกันและกันแบบชัดเจนในการแบบว่าเรียวๆตอนนั้นแบบการตกใจการมองตาการอ่อยอะไรรู้สึกว่าในช็อตนั้นผมดูเองผมก็ยังรู้สึกเขินอะไร ส่วนของผมก็จริงๆที่คัดมาเนี่ยคือที่ชอบมากที่สุดน่าจะเป็นจริงๆชอบเหมือนยิมแต่ยิมพูดไปแล้วเดี๋ยวผมจะพูดเป็นซีนกินข้าวด้วยกันแล้วกันว่ารู้สึกว่าตอนเราเล่นเราอยู่ตรงนั้นนานมากแล้วก็แบบเราคุยกันเยอะมากๆรู้สึกว่าแบบมันเป็นอีกซีนที่แบบสำคัญมากๆในนิยายด้วยครับผมก็เลยแบบชอบซีนนี้มากรู้สึกว่าแบบเนื้อหาทุกอย่างมันแบบครบเหมือนในนิยายแบบมาก ซึ่งต้องบอกว่า EP 1เนี่ยเป็น EP ที่มีช็อตซีนสำคัญเยอะมากต้องติดตามแล้วแบบอยากให้ดูต่อไปเรื่อยๆเลยนะ สำหรับใครที่อยากดูแบบเต็มๆนะครับผมเวลา 2 ทุ่มนะครับทุกวันอังคารนะครับผมทาง True Vision Now นะครับผมที่เดียวครับผมก็เจอกับพวกเราใน Reaction Highlight EP ต่อไปนะครับผม